โอ้โอ้โอ้ปืดปลาซิวโอ้ปลาซิวพี่น้องหลังเดียวจวดจวดโอ้ปัดได้มกหมอบางใหญ่เลยพี่น้องโอ้สวัสดียามบ่ายๆครับผมมาหาปลากินครับผมหาปลากินด้วยการโยนหลุมครับผมโยนหลุมหรือว่าโยนปุ่มครับผมสูตรโบราณครับผมนี่แหครับแหนี่ครับผมเป็นข้าวเจ้าครับผมข้าวเจ้ากับล่ำครับผมผสมกันปั้นเป็นก้อนเนาะแล้วก็โยนลงไปในน้ำครับผมล่อปลามากครับปลาสิมากินเนื้อจัก10 นาที15 นาทีค่อยเอาแหวานครับผมโอเคมาลองเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้กินสิได้ผลบ่กับโยนปุ่มสูตรโบราณโอเคครับผมโยนไว้ทั้งหมด3 หลุมครับผมจัก10 นาทีครับผมคอยไล่แหวานน้ำหลุมครับบัดนี้โอเคมาเบิ่งครับว่าปลาสิเข้าหลุมบ่โอ้ยหลุมแรกพี่น้องหลุมแรกของตอไม่โอ้ยได้มุดลงไปเอาฟ้าวแต่ว่ามีปลานิ่นหน่อยอยู่ครับผมปลานิ่นหน่อย5-6 ตัวเป้าหมายว่าสิเอาปลาตะเพียนไหมโอเคปลานิ่นหน่อยกับตุนไว้ก่อนครับผมพอได้ถอดเนาะหลุมนี่บ่มีหม่องตั้งกล้องเลยครับผมบังต้นใหม่เด้อครับเด้อมองทะลุหลอดไปเอาหลุม 2ครับหลุม 2
หลุมสองครับผมโอ้ได้หลายแต้มอยู่ครับผมตะเพียนหน่อยตัวนึงครับผมปลาตะเพียนปลาขาวงามโอ้หลายแต้มอยู่ครับผมได้ถอดอยู่โมมีปลาใหญ่โอ้ยหลุมสามครับผมได้จักแต้มนี่โอ้ยเหอะหลายวานลงไปกับแตนล่ำแตกลั่งมาโอ้ยวันนี้ลบท่านหนึ่งสองสามใส่งามอยู่ใส่ละสี่หลุมสามสี่แต้มครับผมแต่ว่าปะนิ่นงามอยู่เอาออกทั้งเลยล่ะโอเคสามหลุม3 บาทครับผมได้ทอดหลายมืออยู่โอเคพาไปยามปลาซิ่วครับผมดักปลาซิ่วไว้หลังหนึ่งสีเขาบ่เพื่อได้มกนะไม้นี่ปลาซิ่วกับเด็ดขึ้นกันนะครับผมปลาซิ่วหลายมาคุณใส่ไว้หลังหนึ่งครับผมไหนซ่อมมึงดูอุ้ยเห็นแลนอยู่ครับผมปลาซิ่วแลนอยู่ในรอบอยู่มีแลนอยู่มาเบิ่งดูสิเข่าหลายบ่อุ้ยพี่น้องปืดโอ้ปืดปลาซิ่วโอ้ปลาซิ่วพี่น้องหลังเดียวจวดโอ้ปัดได้มกหมอบางใหญ่เลยพี่น้องโอ้ล่องดักเบิ้งได้นี่ครับหลังเดียวช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดตอนสุดท้ายเบิ้งปัดซิ่วสดเลยครับผมไม่นี่โอ้ดักไว้บ่ถึงชั่วโมงครับผมนี่แต่ตอนมาโยนปุ่มครั้งแรกเนาะก็ดักถิ่มไว้ไม่นี่สวดช็อตเด็ดไปสรุปผลงานของเราครับผมกับการโยนปุ่มครับผมอุ้ยหมันได้อยู่ช็อตเด็ดครับผมปลาซิ่วครับผมดักปลาซิ่วไว้ปลาซิ่วงามเลยไม่ปลาซิ่วเข่าครับผมตัวใหญ่โอเคสรุปความหมานครับผมช็อตเด็ดครับผมปลาซิ่วหลังเดียวครับผมอุ้ยงามจวดมกหมอแซ่บโอเคครับผมคลิปนี้ก็พามาเบิงวิธีการโยนปุ่มเนาะครับผมเนาะโยนปุ่มรอบปลาสมัยโบราณเนาะครับเนาะสมัยอีพ่อพูนเพิ่นเฮ็ดก็ยังได้ผลอยู่ครับผมนี่โยนปุ่มรอบปลามากกับวานเอาโอเคครับผมคลิปนี้เป็นกำลังใจนะครับผม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยครับเด้อช่องหากินมันหมานครับผมมีความหมานมาให้ชมตลอดอยู่แล้วครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับบุ้ยมกหมอปลาซิวใส่ผักกระแง่งใส่ผักอีตูพี่น้องหอมๆเลยอุ้ยมาเด้อบัดนี้เด้ออุ้ยกำลังพอดีเลยครับผมข้าวเหนียวตุ้ยเข้าไปเนาะโอ้ยโอเคมาพร้อมเสิร์ฟ